หนึ่งพอดีเวลาที่หนึ่งพอดีเขาเจ้าหน้าที่กำลังไล่คนลงจากตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ บ้านสมเด็จอะไรสักอย่างบ้านสมเด็จที่นครนายกก็เป็นข้างหลังนี่เป็นวัดแล้วก็ถัดไปก็เป็นวิทยาลัยครูวัดสมเด็จอยู่ถัดไปตรงนู้นเราขึ้นมาตอน6:45มีเวลาแค่15 นาทีวิ่งขึ้นบันไดประมาณสัก300 ขั้นได้อย่างว่องไวที่สุดเท่าที่เคยวิ่งมาการวิ่งของเราที่สวนในปีที่ผ่านมาก็ไม่สูญเปล่าสิ่งที่ท่านกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้คือราคาจากโบสถ์ชื่ออะไรนะโอโมขาว โอโมแต่สีไม่ขาว ดูโมโอโมอะไรนะ ดูโม ดูโมในเมืองฟลอเรนซ์เคาะเวลา 7 นาฬิกาเราอยู่บนหอคอยเบลทาวเวอร์ที่อยู่ติดกัน อันนี้เมืองฟลอเรนซ์จากมุมที่สูงที่สุดในเมืองที่สามารถจะดูได้แดดตอนทุ่มหนึ่ง มีเสียงระฆังตอบรับ จากโบสถ์เล็กๆไกลๆตรงนู้นไม่เร็วทีเดียวคิดว่าน่าจะหาบ้านสักหลังที่นี่แล้วก็ซื้อไว้เผื่อมาพักร้อน10 ปีข้างหน้าค่อยมาอีกทีก็ส่งความสุขให้ทุกคนสวัสดีปีใหม่เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์วันแม่เหรอฉันจำผิดเผื่อไปเลยไหมวันแม่สงกรานต์วันปีใหม่ 2560 สวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบาย